สวัสดีค่ะ เจอกันเป็นตอนที่ 4 แล้วกับ JP on the go ในไอซ์แลนด์ ดูซิวันนี้เราอยู่ตรงไหนกัน เราอยู่ใกล้ๆกับเมืองวิกนะคะ ทางตอนใต้ของประเทศ และเดี๋ยววันนี้จะมีจุดหมายปลายทางเป็นเมืองฮัฟที่ค่อนไปทางตะวันตกเฉียงเหนือแล้วค่ะเมื่อวานตอนมาถึงนะคะฝนตกหนักมากเราไม่สามารถยกกระเป๋าลงมาที่บ้านพักได้เลยด้วยซ้ำก็เลยยังไม่ได้ถ่ายให้ดูนะคะเช้านี้ตื่นเช้ามาอากาศดีขึ้นฝนหยุดแล้วเราก็ถ่ายรอบๆบ้านให้ดูนิดนึงบ้านนี้เป็นบ้าน2ชั้นนะคะตอนนี้เราอยู่ชั้นบนของบ้านมีห้องน้ำเล็กๆแล้วก็มีห้องนอนอยู่2ห้องนอนนะคะส่วนชั้นล่างก็จะมีอีก2ห้องนอนหรือ3ห้องนอนแล้วก็มีห้องน้ำใหญ่วิวรอบๆสวยมากเมื่อวานมาไม่เห็นอะไรเลยมีลำธารน้ำมีเนินเขามีอะไรอย่างนี้นี่บ้านเรานะคะมีจากุซซี่อยู่ข้างล่างตรงนี้เดี๋ยวลองบินโดรนกันและนี่ก็คือการบินโดรนครั้งแรกของเราในไอซ์แลนด์นะคะฟ้าหลังฝนนี่สวยงามจริงๆเลยตอนนี้เรากำลังออกเดินทางจากที่พักนะคะมุ่งหน้าไปทุ่งลาวาทุ่งมอสวันนี้เราจะมีจุดหมายหลักก็คืออุทยานแห่งชาติวัดนาโยกุที่เป็นที่ตั้งของเกรเชียหลายๆแห่งแล้วก็จะไปไอซ์เคฟกันด้วยวันนี้อากาศเป็นใจให้เราได้เดินไฮกิ้งกันสนุกก่อนเข้าสู่ดินแดนน้ำแข็งเรามาชมทุ่งมอสกันก่อนนะคะห้ามเหยียบห้ามจับนะเหยียบหน้าบึ้งนะเหยียบแล้วเขาตายนะมองไม่เห็นเลยตอนถ่ายมาอ่านห้ามเหยียบมอสนะคะที่นี่มีกฎหมายคุ้มครองมอสด้วยนะโอ้เอกลักษณ์หนึ่งของไอซ์แลนด์นี่ก็คือทุ่งมอสไกลสุดลูกหูลูกตาเนี่ยนะคะมอสนี่เป็นพืชส่วนใหญ่ของที่นี่เลยแหละที่เราเห็นค่ะมันก็จะขึ้นอยู่บนหินภูเขาไฟที่เป็นก้อนตะปุ่มตะป่ำไม่แน่ใจในกล้องจะเห็นไหมนะคะคือมันมีทั้งหิมะมีมอสแล้วก็ยังมีควันเหมือนมีความร้อนอยู่ออกมาตามซอกหินเป็นพลังงานความร้อนที่ซ่อนอยู่ใต้พื้นแผ่นดินของไอซ์แลนด์เขามีทางเดินให้สามารถลงไปใกล้ชิดมอสมากขึ้นได้นะคะแต่ว่าอย่าออกนอกเส้นทางนะเดี๋ยวเราจะมุ่งหน้าต่อนะคะไปทางตามถนนสาย1ตรงนี้แหละแล้วเราก็จะมุ่งหน้าเข้าหาภูเขาน้ำแข็งขนาดใหญ่ละเป็นไอซ์แคปของอุทยานแห่งชาติวัดนาโยคูจริงๆแล้วมีจุดแวะอีกที่หนึ่งนะคะห่างออกไปจากทุ่งมอสสัก 5-6 กิโลเนี่ยมีแคนยอนสวยมากๆนะคะแต่ตอนนี้ปิดเพราะว่าทางมันเป็นโคลน ระหว่างเส้นทางในไอซ์แลนด์เราอาจจะเจออันนี้นะคะสะพานเลนเดียวหรือ one lane bridge
เราจะต้องหยุดแล้วก็ดูว่ามีรถสวนมาหรือเปล่านะคะเพื่อจะสับหลีกกันให้ทางกันเวลาผ่านเพราะมันจะผ่านได้แค่ทางเดียวที่นี่คือฟอสซาร่าฟอลนะคะอยู่ระหว่างทางจริงๆระหว่างทางที่ขับผ่านมามีน้ำตกเยอะแยะเลยอันนี้มันจะแรงและเด่นสุดเลยมาแวะถ่ายรูปกันซะหน่อยตรงนี้ก็มีอีกอันนะคะสายน้ำเล็กๆวันนี้น้ำน่าจะแรงเป็นพิเศษเพราะเมื่อวานทั้งวันเลยนะคะแถบนี้ฝนตกหมดเลยภูมิประเทศเริ่มเปลี่ยนนะคะเราเริ่มเห็นภูเขาน้ำแข็งชัดนะน่าจะเป็นมองไปคงจะเป็นอุทยานแห่งชาติวัดนาโจคูแล้วเดี๋ยวเราก็จะไปแวะคือเป็นวัดนาโจคูจะเป็นอะไรนะเป็นไอซ์แคปที่ใหญ่ที่สุดของประเทศนะคะกินพื้นที่ประมาณ 8 หรือ 9% ของประเทศแล้วก็จะมีเขาเรียกว่าเป็นแขนขาที่ยื่นออกมาเป็นเกลเชียร์ต่างๆหลายแห่งเลยแถบนี้นะคะเดี๋ยวจะไปอันแรกที่เราจะไปกันคือสวิตนาเฟลเกลเชียร์ระหว่างทางไปสวิตนาเฟลโจคูนะคะให้สังเกตสะพานทางขวามือนี้ไว้มันเป็นแลนด์มาร์คบอกว่าอีก1 กิโลเมตรจะมีจุดชมวิวทางซ้ายมือที่สวยมากที่เราแวะถ่ายรูปกันตรงนี้ค่ะจุดชมวิวตรงนี้นะคะจะเป็นจุดที่เรามองเห็นแขนขาของวัดนาโจคูที่เป็นเกลเชียร์เล็กๆไหลลงมาใกล้กับพื้นดินเนี่ยได้หลายๆอันเลยนะวัดนาโจคูไม่ใช่แค่เกลเชียร์ที่ใหญ่ที่สุดในไอซ์แลนด์นะคะแต่ว่าเป็นเกลเชียร์ที่ใหญ่ที่สุดในยุโรปด้วยกินพื้นที่นะคะจากตะวันออกถึงตะวันตกประมาณ143 กิโลเมตรจากใต้ไปเหนือ98 กิโลเมตรคิดเป็นพื้นที่เนี่ยเมื่อปี 2017 ประมาณ 7,700 ตารางกิโลเมตรด้วยกันแต่ว่าเมื่อถึงปี 2023 แล้วเนี่ยยังหาข้อมูลไม่ได้นะคะแต่มันจะค่อยๆเล็กลงเรื่อยๆตามสภาวะโลกร้อนด้วยอันนี้ที่เรามองเห็นแต่ไกลมานานมากนะคะหนึ่งในนั้นคือเกลเชียร์ก็คือสวิตนาเฟลเกลเชียร์ที่นี่ใกล้ถนนมากนะเรามองเห็นได้ง่ายไม่ต้องเดินเทรคกิ้งก็เห็นเหมือนเราจะเดินไปหาตัวสวิตนาเฟลเกลเชียร์นะคะเราต้องเดินจากจุดจอดรถนี้ไปประมาณ1 กิโลเมตรนะคะก็จะถึงเกลเชียร์เทอร์มินอลคือปากทางเทอร์มินอลของสวิตนาเฟลเกลเชียร์ค่ะเราเป็นพวกเคลื่อนตัวช้านะคะพอเดินมาตรงถึงเกลเชียร์เทอร์มินอลหาเด็กๆไม่เจอกันเลยนะคะปรากฏว่าเด็กๆนะวิ่งไปจนถึงก้อนน้ำแข็งของเกลเชียร์เลยอะซึ่งเราก็เลยต้องรีบเรียกกลับมานะคะเพราะว่าจริงๆแล้วเหมือนเขาต้องให้มีไกด์นะถึงจะให้ไปเดินบนเกลเชียร์ได้ไม่งั้นจะเกิดอันตรายได้นะคะเพราะว่าเราไม่รู้ว่าตรงไหนมันมีร่องมีอะไรตกลงไปเราเห็นรอยแตกแยกของก้อนน้ำแข็งเต็มไปหมดเลยอะตอนนี้เรากำลังจะมาถึงโจกูซาลอนแล้วดูเป็นขาใหญ่ เป็นขาใหญ่ที่สุดในย่านนี้ ก็คือแต่ตอนนี้ดูเหมือนจะเป็นเมืองในหมอกนิดนึงนะคะเหมือนจะอยู่ในหมอกก็ยังดีฝนไม่ตกแล้วก็ลมยังไม่ได้แรงมากเดี๋ยวไปลุ้นกันแถวนั้นว่าไอซ์เคปของเราจะไม่โดนเลื่อนใช่ไหมนะคะ เดี๋ยวข้ามสะพานนี้ไปเราก็จะไปถึงจุดหมายหลักของนักท่องเที่ยวมากมายที่มาไอซ์แลนด์นะคะคือโจกูซาลอนนี่เองนี่แต่ว่ามีหมอกสวยเหมือนกันนะสวยทำไมเมื่อกี้
ที่ไม่เห็นว้าวมากเลยโยกุสลอนเกเชียลากูนนะคะก็คือทะเลสาบที่เกิดจากการละลายตัวของธารน้ำแข็งนั่นเองเราก็จะเห็นน้ำเนี่ยแล้วก็จะมีก้อนน้ำแข็งที่มันยังละลายไม่หมดมันแตกออกมาจากเกลเชียร์เนี่ยลอยอยู่ในน้ำด้วยนะคะมาหาข้าวกินก่อนนะคะที่โจกุสลอนวันนี้มีเปิดอยู่ร้านเดียวไฮมาฮูมาก็เลยคนเยอะมากเลยเดี๋ยวเราก็จะนั่งกินกันเอาดอตรงนี้จริงๆวันนี้ตั้งใจมาทาน Fish and Chip ที่ร้าน Nail It นะคะแต่ว่าเขาปิดก็เลยได้มาทานฮอทดอกอีกแล้วสรุปแล้วฮอทดอกนี่กลายเป็นอาหารที่เรากินบ่อยที่สุดในวันที่เราไม่ได้ทำอาหารเองเลยขอบคุณค่ะอร่อยไหมคะโอ้ good เมื่อวานกับวันนี้เหมือนกันไหมคล้ายๆกันของเราใส่เคชัพกับมัสตาร์ดไส้กรอกที่อยู่ในฮอทดอกของไอซ์แลนด์ทุกที่เลยนะคะเขาน่าจะเป็นไส้กรอกที่มีส่วนผสมของเนื้อแกะเพราะเราจะได้กลิ่นที่เป็นเอกลักษณ์ของแกะอยู่ด้วยระหว่างที่เรารอจะถึงเวลานัดบ่าย 2 โมงที่เราจะไปเที่ยวไอซ์เคปทัวร์นะคะเราก็มาดูชมเกรเชียลากูนกันก่อนจริงๆแล้วกิจกรรมอีกอย่างหนึ่งที่น่าสนใจคือการล่องเรือเข้าไปชมในลากูนเลยนะแต่ว่าเขาจะเริ่มประมาณช่วงฤดูร้อนคือพฤษภาคมเป็นต้นไปสำหรับโจกุสลอนนะคะลักษณะของน้ำแข็งนะคะเขาบอกน้ำแข็งที่มันเพิ่งแตกออกมาจากตัวแกลเซียร์เนี่ยมันจะเป็นสีฟ้านะคะแล้วก็พอเก่าๆไปเนี่ยมันก็จะเริ่มขาวขึ้นส่วนบางจุดบางก้อนมันก็จะมีการแทรกนะของตัวเท่าสีดำเหมือนกันนะใครเป็นนักธรณีเลยอาจจะต้องให้ช่วยอธิบายนิดนึงเนาะอาจจะเราคิดว่ามันน่าจะเป็นพวกเท่าลาวาอะไรอย่างงี้ไหมที่มันแทรกเข้ามาในตัวเกลเชียร์ความมหัศจรรย์ของวัดนาโยคุอีกอย่างก็คือมันมีภูเขาไฟเนี่ยอยู่ใต้เกลเชียร์อยู่ใต้น้ำแข็งเลยเป็นดินแดนไอซ์แอนด์ไฟที่แท้ทรูนะคะแล้วก็เมื่อภูเขาไฟเหล่านี้ระเบิดก็จะทำให้เกิดฝุ่นสีดำเนี่ยแทรกเข้ามาอยู่ในชั้นเกลเชียร์นั่นเองโอ้ยได้แค่นี้หนีซิวหนีไปแล้วบ๊ายบายแล้วก็น้ำแข็งนะคะจากตัวลากูนเนี่ยก็จะไหลนะตามทางน้ำอันเนี้ยลำธารเนี้ยแล้วก็พอมันแตกเล็กลงหรืออะไรเงี้ยก็จะไหลแล้วก็ไปออกทะเลทางตรงสะพานที่มองเห็นตรงนี้นะคะซึ่งมันก็จะเป็นไดมอนด์บีชนะตอนนี้เนี่ยเขาบอกว่าไดมอนด์บีชมันไม่ค่อยมีก้อนน้ำแข็งไปถึงค่ะเดี๋ยวต้องรอลุ้นว่าจะมีไหมเดี๋ยวอาจจะกลับจากทัวร์ไอซ์เคปอาจจะถึงจะได้มีเวลาไปดูตัวไดมอนด์บีชนะคะเดินงงนะคะหาจุดนัดพบของบริษัท Ice Cape Tour อยู่นะจริงๆแล้วจุดนัดพบทั้งหลายก็คือพวกรถ 4 wheel ที่จอดอยู่แล้วมีสติกเกอร์ของบริษัทนะคะขึ้นเป็นแบบ 4 wheel ขนาดยักษ์เลยนะคะจุดนัดพบก็คือหารถที่มีแปะป้ายสติกเกอร์บริษัทเอาไว้อันดับแรกเรานั่งรถไปก่อนนะคะรถเป็น Big 4 Wheel เลยนะเขาบอกว่าก็จะเป็นบัมปี้โรดหน่อยแต่ว่าเราจะขับไปได้จนถึงให้เราเดินแค่10 กว่านาทีก็จะถึง15 นาทีถึง Ice Cape เลยเราต้องคาดเข็มขัดเหมือนนั่งรถปกตินะคะเขาจะให้ใส่พอแยกออกจากถนนใหญ่ริงโรดนะคะมันก็จะเป็นเส้นทางที่ขรุขระบัมปี้นะขึ้นลงเนินหินอะไรเงี้ยก็ใครที่เมารถง่ายอาจจะต้องเตรียมตัวทานยาล่ะหรือว่าเตรียมอะไรเปรี้ยวๆมากินนิดนึงนะคะพอถึงจุดจอดรถเขาจะแจกตัวน้ำที่เอาไว้ติดรองเท้านะคะแต่อย่าเพิ่งใส่นะไปใส่ตรงปากทางเข้าถ้ำค่ะ
โอ้เหนื่อยมากเหนื่อยมาก15 นาทีจริงเหรอขออภัยในเสียงบ่นนะคะ เพราะว่าตอนนี้ทางมันยากกว่าที่เราคิดมากเลยฝนมันตกหนักแล้วก็มันเป็นหินลื่นๆซึ่งเขาบอกว่าจะต้องเดิน 1.5 กิโลเมตรในเวลา15 นาทีเท่านั้นเองเราเดินพื้นราบเรายังหอบเลยอะพอมาถึงปากทางเข้าถ้ำนะคะ ก็จะต้องเช็คการใส่หมวกแข็งทุกคนแล้วก็ใส่สายรัดที่เป็นหนามแหลมนะคะ และห้ามเอาหมวกออกโดยเด็ดขาดนะคะเวลาอยู่ในถ้ำเดี๋ยวเราจะได้ชมถ้ำน้ำแข็งที่เกิดขึ้นในธรรมชาตินะคะซึ่งหาชมไม่ได้ง่ายๆเลยนะเราว่ามันก็เป็นสิ่งที่จะต้องมาแหละเมื่อมาไอซ์แลนด์ต้องขออภัยนิดนึงตอนนี้หน้ากล้องเราเป็นรอยนะคะเพราะฝาปิดหน้ากล้องคงไปกระแทกหินระหว่างเดินรอดไม่รอดเราต้องรอดใช่ไหมนะ เราต้องรอดนี่มันทัวร์อีซี่นะคะทุกคนบอก easy business level เราลังท้ายเลยค่ะวันนี้อากาศไม่ค่อยดีนะคะคุณไกด์ดูเหมือนไม่ค่อยมีเวลาที่จะอธิบายอะไรให้เราฟังเราก็เลยพอไปอ่านมานะก็อาจจะมาถ่ายทอดอาจจะมีผิดพลาดอะไรบ้างนะคะเขาบอกว่าเกรเชียไอซ์เคปเนี่ยมันก็เกิดโดยธรรมชาตินะคะโดยปกติแล้วเนี่ยตัวทานน้ำแข็งมันมีการฟอร์มเนี่ยใช้เวลาหลายพันปีมากเลยเป็นสโนว์เป็นหิมะที่ตกลงมาทับถมแล้วพออากาศเย็นก็กลายเป็นน้ำแข็งอัดแน่นกันมากลายเป็นทานน้ำแข็งซึ่งทานน้ำแข็งเนี่ยมันก็จะมีน้ำหนักนะคะมันก็จะมีการกดทับพื้นดินแล้วก็มีการถลายสไลด์เปลี่ยนแปลงรูปร่างเคลื่อนที่ตลอดเวลาระหว่างที่มันเคลื่อนที่มันก็จะทำให้เกิดเป็นร่องเป็นลำธารอะไรขึ้นมาได้แล้วเมื่ออากาศมันอุ่นขึ้นเนี่ยไกลเชียร์มันก็ละลายแล้วก็เกิดเป็นเหมือนลำธารที่อยู่ใต้น้ำแข็งบางส่วนแล้วก็ทำให้มันเกิดไอซ์เคปขึ้นมาจริงๆแล้วไอซ์เคปเนี่ยมีน้ำแข็งหลายสีนะคะแต่ว่าที่เรามากันเนี่ยคือ Blue Ice Cape เป็นสีฟ้าโดยเขาบอกว่าน้ำแข็งที่มันเห็นเป็นสีฟ้าเนี่ยที่ไม่เป็นสีขาวเหมือนน้ำแข็งทั่วไปเนี่ยเพราะว่าเมื่อมันมีการอัดแน่นมากๆมันจะมีการไล่อากาศออกไปแล้วตัวฟองอากาศปกติมันจะเป็นตัวสะท้อนแสงทำให้เราเห็นน้ำแข็งเป็นสีขาวค่ะแต่อันเนี้ยพอฟองอากาศมันหายไปอ่ะมันก็เลยดูดซับสีอื่นๆแล้วสะท้อนออกมาแค่สีฟ้าเราก็เลยมองเห็นทานน้ำแข็งอันเนี้ยเป็นสีฟ้าไอซ์เคปของที่ไอซ์แลนด์เนี่ยมีหลายที่นะคะโดยมากที่เขาเปิดให้เที่ยวเนี่ยก็คืออยู่ในอุทยานแห่งชาติวัดนาโยคูนี่แหละแล้วเขาก็จะเปิดให้เฉพาะช่วงฤดูหนาวนะปลายเมษาก็จะถือเป็นปลายฤดูหนาวละบางถ้ำก็อาจจะเข้าไม่ได้แล้วต้องคอยเช็คสภาพอากาศกับบริษัททัวร์นะคะโดยสรุปแล้ววันนี้ถึงการเดินมาไอซ์เคปมันจะยากลำบากกว่าที่เราคิดมากเลยเราก็คิดว่ามันเป็นโอกาสครั้งหนึ่งในชีวิตนะที่ได้มาเห็นความมหัศจรรย์ของธรรมชาติที่ไม่รู้ว่ามันจะหายไปเมื่อไหร่เพราะว่าโลกเราก็ร้อนขึ้นทุกวันค่ะบายบายถ้ำน้ำแข็งบาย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 รอดมาจากไอซ์เคปแล้วนะคะเราก็จะกลับมาที่รถแล้วขับมาฝั่งตรงข้ามมาตามหาสมบัติล้ำค่าของโจกุสลอนอีกอย่างหนึ่งนั่นก็คือเพชรที่อยู่บนทรายสีดำหรือว่าที่ไดมอนด์บีชนี่เองนับว่ายังโชคดีนะคะเรามีแววว่าจะได้เห็นเพชรอยู่บ้างมีอยู่ช่วงก่อนหน้านี้ที่เขาบอกว่ามาแล้วไม่เจอเพชรเลยไม่เจอตัวน้ำแข็งที่บนชายหาดเลยบางคนก็ว่าเพราะว่าอุณหภูมิมันเย็นเกินไปจนน้ำแข็งมันไม่แตกออกวันนี้เพชรบนหาดก็มีไม่เยอะมากนะคะแล้วก็ไม่ค่อยส่องประกายเจิดจรัสเท่าไหร่เพราะว่าวันนี้มันไม่มีแดดเลยนะฝนยังตกอยู่เลยถ้าใครได้มาถ่ายกับเพชรสวยๆสะท้อนประกายแดดเนี่ยเลิศมากเลยนะคะ
แต่อย่าบอกว่าน้ำทะเลตรงนี้ก็สีสวยมากเลยนะเพราะมันเหมือนน้ำที่ละลายจากน้ำแข็งกลาเชียร์แล้วก็มีสีฟ้าแบบฟ้าเทอร์คอยส์มากเลยออกจาก Diamond Beach นะคะเราก็จะเดินทางเข้าที่พักของเราที่เมืองฮัฟกันแล้วก็ขับรถกันประมาณชั่วโมงหนึ่งนะคะก่อนจะถึงที่ Milk Factory แห่งเมืองฮัฟที่นี่เป็นโรงแรมที่รีโนเวทมาจากโรงงานผลิตนมนะคะก็น่าจะเพิ่งรีโนเวทไม่กี่ปีมานี้เองเพราะว่ายังใหม่แล้วก็น่ารักมากๆเลยชมห้องพักกันแล้วเดี๋ยวเราขับเข้าเมืองฮัฟไปทานอาหารเย็นกันค่ะเบอร์เกอร์เป็นร้านแบบราคาถูกหน่อยนะของที่นี่ก็คือเบอร์เกอร์ชิ้นนี้ชิ้นใหญ่มากเลยราคาประมาณ300กว่าบาท 1,390 โครน่าสวีทโปเตโต้ฟราย750 โครน่านะคะฟิชแอนชิพของเด็กถูกมากเลยจำราคาเซตของเด็กไม่ได้แต่น่าจะประมาณ1,000 โครน่าต้นๆหรือประมาณไม่เกิน300 บาทไทยเนี่ยแหละค่ะซึ่งชิ้นพอชั่นมานี่เท่าของผู้ใหญ่ไทยกินเลยนะอย่าลืมแวะมาตามรอยร้านนี้กันได้นะคะถ้ามาเมืองฮัฟสำหรับตอนหน้าในไอซ์แลนด์นะคะอยากบอกว่าอากาศดีงามมากทั้งวันเลยนะคะอยากให้ได้มาชมกันจริงๆเพราะว่าเราจะเริ่มออกนอกเส้นทางที่คนเป็นแบบนักท่องเที่ยวเยอะๆล่ะเป็นเส้นทางที่จะขับไปทางฝั่งอีสต์ฟยอร์ดของไอซ์แลนด์นะคะแล้ววิวแบบสวยงามอลังการตาแตกกว่าที่จินตนาการไว้มากมายค่ะรอติดตามตอนหน้ากันด้วยนะคะแล้วถ้าใครกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ JP ได้ด้วยก็ขอบคุณมากเลยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ